ว่ากันไปแล้วในส่วนของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้ง2วิธีนะครับวิธีการเปลี่ยนสถานะแล้วก็การละลายนะครับรวมถึงมีโจทย์ที่เกี่ยวข้องให้น้องๆได้ดูกันไปอย่างครบถ้วนแล้วนะครับทีนี้พอเรามาดูในส่วนนี้กันต่อนะครับส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีบ้างแน่นอนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือที่เรารู้จักกันดีในลักษณะของชื่อคือเป็นปฏิกิริยาเคมีนะครับที่เขียนว่าเป็น chemical reaction นะฮะอย่างที่เราฟังกันไว้ตอนช่วงต้นนะฮะของเนื้อหาบทนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงมี2ชนิดมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นหรือปฏิกิริยาเคมีนั้นหัวใจหลักสำคัญของมันก็คือการเกิดสารใหม่เกิดขึ้นมีเขียนหัวใจคือ new product นะก็คือได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมานะฮะทีนี้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาถ้าเกิดมันอยู่ในแก้วอยู่ในบิ๊กเกอร์อยู่ในหลอดทดลองเราสังเกตรู้ไหมฮะเราสังเกตเห็นไหมฮะแน่นอนการสังเกตก็อาจจะทำได้ยากแต่ไม่ได้ทำไม่ได้เลยก็ทำได้นะครับนี่คือลักษณะและก็วิธีการสังเกตสารใหม่ที่เกิดขึ้นของปฏิกิริยาเคมีนะครับที่แบ่งออกมาเป็น4หัวข้อหลักด้วยกัน4วิธีการสังเกตด้วยกัน1นะฮะก็คือสังเกตจากตะกอนนะครับเกิดจากตะกอนพี่กิตวงเลยว่าต้องเป็นสารที่มีการละลายที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วความหมายของมันก็คือไม่ใช่ว่าสารนั้นเดี๋ยวใส่ลงไปแล้วตกผลึกได้อย่างเงี้ยนะฮะมันก็ถ้าเป็นกระบวนการการตกผลึกก็จะเป็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถูกไหมเพราะมันแค่เป็นกระบวนการย้อนกลับของการละลายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยนะครับเราพบว่าถ้าสารจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเราจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเกิดสารใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนี่ไงมีตะกอนเกิดขึ้นมีของแข็งเกิดขึ้นน้องจะบอกแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อน้องๆพบว่าสารที่เทนั้นไม่ที่จะมารวมกันนั้นไม่ได้มีแนวโน้มที่จะมีของแข็งอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเทปุ้งเป็นของเหลวเทตุ้มมีของแข็งเกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีไม่ใช่ตั้งทิ้งไว้นะฮะเป็นวันแล้วถึงจะค่อยมีตะกอนมีของแข็งก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของตรงนี้เท่าไหร่นะครับแต่บางทีปฏิกิริยาอาจจะช้านะก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตข้อแรกคือเกิดตะกอนนะครับมันไม่ได้เป็นการสังเกตที่ฟันธงชัด 100% นะฮะแต่ต้องเช็คด้วยกระบวนการด้วยวิธีการอื่นๆด้วยนะครับอย่างที่2นะฮะเกิดของแข็งโอเคดูเรียบร้อยอย่างที่2ที่เขียนว่าเกิดการเปลี่ยนสีอย่างชัดเจนใช้คำนี้นะครับแปลว่าอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าหนูไปลองทดลองเอาเฮลบูบอยสีแดงมาใช่ไหมฮะน้ำแดงมาแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเฮ้ยมันก็เปลี่ยนสีนี่ไงจากสีแดงกลายเป็นสีแดงที่อ่อนลงบอกว่าเป็นการเปลี่ยนสีแล้วก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นแค่การเจือจางกระบวนการหนึ่งของการละลายเท่านั้นเองดังนั้นเราไม่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับเพราะมันไม่ได้มีสารใหม่เกิดขึ้นน้ำตาลก็ยังอยู่เหมือนเดิมสีแดงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันถูกเจือไปด้วยน้ำที่เป็นโซเวนนั่นเองดังนั้นการเปลี่ยนสีที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องเปลี่ยนอย่างชัดเจนเช่นใสไม่มีสีใสไม่มีสีเทรวมตุ้มสีเหลืองโอเคอย่างนี้เปลี่ยนสีแน่ถูกไหมครับสีส้มเลยตอนแรกสุดนะฮะทำไปทำมาปุ้มเปลี่ยนเป็นสีม่วงโอเคนะฮะจะต้องเปลี่ยนสีอย่างเห็นได้ชัดนะครับต้องเปลี่ยนสีอย่างเห็นได้ชัดเราจึงจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นนะครับข้อที่3นะฮะที่ใช้เรื่องของแก๊สกับข้อ4ไปด้วยกันเลยพูดทีเดียวนะฮะ4กับ3กับ4คือแก๊สกับกลิ่นครับแน่นอน2ตัวนี้มาคู่กันฮะแก๊สเราจะเห็นเป็นฟ่องฟูขึ้นมานะฮะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นจะต้องเกิดจากสารที่ไม่ได้มีแนวโน้มจะเกิดเป็นแก๊สด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าสารนั้นปกติก็เป็นแก๊สอยู่แล้วนะฮะหรือว่าตัวมันเองโอ้โหจะเป็นแก๊สอยู่แล้วพอเทตุ้มก็เป็นแก๊สอีกก็เกิดปฏิกิริยาเคมีก็ไม่ใช่ก็ต้องเป็นสารที่ไม่ได้มีแนวโน้มที่เป็นแก๊สอยู่ก่อนหน้านั้นซึ่งถ้ามีแก๊สออกมาบางๆนะฮะแล้วมีกลิ่นที่ชัดเจนก็อาจสังเกตควบคู่กับกลิ่นได้นะครับนะแต่ว่าอันนี้จะต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับโดยทั่วไปทางเคมีจะไม่ค่อยนิยมให้ใช้วิธีนี้เท่าไหร่นักเนื่องจากผลมาจากเรื่องราวของความปลอดภัย
ถูกไหมครับเพราะว่าสารบางตัวที่เราทดลองนั้นเป็นไงฮะอันตรายถูกป่ะบางตัวฟึดเดียวหายนะฮะชีวิตหนูหายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ค่อยนิยมให้เสี่ยงในการทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดจะทำก็ต้องเช็คให้แน่นอนก่อนศึกษาแน่นอนว่าแก๊สที่ออกมานั้นไม่เป็นอันตรายต่อเราก็สามารถทดสอบได้โดยการดมถูกไหมครับดมกลิ่นก็ถ้าสมมติว่าอาการที่เป็นหลอดทดลองก็ใช้การโบกให้กลิ่นมันมากระทบที่จมูกเราถูกไหมครับเราไม่สูดอีกไปนะฮะไม่อีกไปนะครับแหมทำเป็นยาดมเลยเสียบคาไว้เลยนะฮะไม่ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าความเข้มข้นของกลิ่นบางชนิดมันเยอะเกินไปอาจจะส่งผลต่อระบบร่างกายของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการตรวจสอบสารตัวใหม่ในปฏิกิริยาเคมี1นะครับว่าเฮ้ยมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้ามี4ตัวนี้มีตัวใดตัวหนึ่งก็สงสัยได้เลยว่าเฮ้ยตัวนี้น่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับโอเคทีนี้ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นแน่นอนนะสิ่งหลักสำคัญนั้นอยู่ที่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ในถ้วยนะมันเกิดขึ้นอยู่ในแก้วนะฮะมันเกิดขึ้นอยู่ในระบบหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเราก็คงจะมานั่งเล่าให้ฟังกันเป็นเรื่องยากเช่นใส่สังกะสีนะแล้วใส่กรดลงไปนะโอ้โหจะได้เป็นแก๊สออกมานะแล้วในนั้นจะเหลือเป็นสารละลายเกลืออยู่นะฮะคำพูดแบบนี้แน่นอนนะคือเล่าให้ฟังได้แต่ถ้าเกิดเราจะเขียนแสดงเชิงเป็นรูปภาพเป็นอะไรมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจึงสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาเคมีถูกต้องแล้วครับน้องๆกำลังคิดถึงตัวเดียวที่พี่กำลังสอนเลยก็คือเราจะไปดูที่ chemical equation กันchemical equation หรือสมการเคมีนะฮะอย่างที่บอกครับมีคำว่าสมการคือ2ฝั่งจะต้องเป็นไงฮะเท่ากันอะไรเท่ามวลเท่ากันโอเคไหมเดี๋ยวจะใช้ต่อในเรื่องการดูสมการเคมีนะฮะในหัวข้อถัดไปนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรนะฮะในสมการเคมีนั้นก็คือประโยคแสดงสัญลักษณ์นะฮะของกระบวนการที่เราไปทำปฏิกิริยากันนั่นเองลักษณะการเขียนสมการเคมีจะมีสกีมใหญ่ๆว่าเอา reactant นะฮะก็คือสารตั้งต้นนะครับรวมตัวกันหรืออาจจะมีตัวเดียวก็ได้อาจจะมี 2-3 ตัวก็ได้ทำปฏิกิริยากันได้เป็นสารผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นโปรดักต์ออกมานะฮะซึ่งลักษณะการเขียนในที่นี้โอ้โหมีสัญลักษณ์เพียบมีกระบวนการต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเรามีตัวอย่างง่ายๆฮะในนี้พี่เขียนในหนังสือไว้ให้เรียบร้อย A ทำปฏิกิริยากับ B ได้เป็น C และ D วิธีอ่านนะครับนะฮะ A ทำปฏิกิริยากับ B ได้เป็น C และ D หรือหนูอาจจะเขียนในรูปแบบลักษณะอีกสมการแบบหนึ่งก็คือ A สลายตัวได้เป็น B กับ D ลักษณะของสมการแบบแรกเราเรียกว่าสมการการทำปฏิกิริยาเคมีคือ A กับ B มาทำปฏิกิริยากันแล้วได้ C และ D เป็นผลิตภัณฑ์ในขณะเดียวกันถ้าเป็นสมการแบบข้างล่างนะฮะอันนี้เบอร์1นะอันนี้เบอร์2นะในสมการเบอร์2ข้างล่างตรงนี้เป็นสมการการสลายตัวนะครับซึ่งเราจะอ่านว่า A สลายตัวให้ B และ D นะครับอันนี้พี่รู้สึกจะมีในหนังสือไว้ให้แล้วอันนี้ก็ที่อยากจดก็จดลงไปนะแต่ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะนั้นวิธีการดูตรงนี้ reactant อาจจะมี1ตัวอาจจะมี2ตัว3ตัวอะไรก็ได้เช่นเดียวกันกับ product อาจจะมี2ตัว1ตัวหรือ4ตัว5ตัวอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่ในปฏิกิริยานั้นว่าสามารถเกิดผลิตภัณฑ์ได้มากหรือน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปฏิกิริยาการทำปฏิกิริยาเคมีอันนี้คือปฏิกิริยาการสลายตัวนะครับนี่คือลักษณะของสมการเคมีคร่าวๆทีนี้พี่มีสัญลักษณ์แสดงให้ดูนะหลายตัวเลยนะหลายตัวเลยฮะที่บอกอะไรเราได้หลายอย่างนะครับอย่างแรกสุดคือในสมการเคมีนั้นบอกสารเคมีถูกป่ะพูดแล้วอยากจะตกกระบาลถูกไหมครับอยากจะตกกระบาลคนสอนกันนะฮะใช่ก็นี่ไงสารเคมีนะฮะบอกสารเคมีอยู่แล้วนะฮะแต่นอกเหนือจากการบอกสารเคมีตรงนี้มันบอกอะไรเราได้อีกนะฮะพี่บอกเลยนะในสมการเคมีนั้นจะบอกแน่ๆบอกสถานะของสารนะฮะว่าเป็นของเหลวเป็นแก๊สเป็นของแข็งหรือเป็นสารละลายหนังสือมีให้เรียบร้อย S ของแข็ง L ของเหลว G แก๊ส AQ aqueous solution สารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย 2. บอกอะไรเราได้บอก condition condition ภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่าเงื่อนไขอะไรเงื่อนไขในการเกิดปฏิกิริยานั้นๆนะครับอุณหภูมิเท่าไร
ความดันเท่าไหร่ต้องใช้ตัวเร่งไหมชื่อปฏิกิริยาว่าอะไรใช้ปัจจัยอื่นหรือเปล่านะฮะตัวทำละลายคืออะไรนะฮะโอ้เยอะแยะเลยฮะนะและรวมถึงนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มของอะไรเนี่ยนะฮะพลังงานนะครับต้องใช้พลังงานดูดหรือคายอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างก็จะบอกพลังงานได้ด้วยนะครับในสมการเคมีนะแต่มันมีวิธีการบอกนะมันจะมีวิธีการที่ใช้กันผิดจนกระทั่งชูอะไรนะจนกระทั่งใช้กันไปหมดทั้งประเทศไทยเราเลยก็มีเมืองนอกไม่ใช้ฝรั่งไม่ใช้มีแต่คนไทยเนี่ยใช้นะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในเรื่องของสมการเคมีกับพลังงานนะครับเทปนี้แหละนะฮะไม่ต้องอดทนเกินรอแน่นอนนะครับทีนี้ในหัวข้อถัดมานะฮะนอกจากการบอก condition การบอกสถานะแล้วนะครับแน่นอนว่าลูกศรตัวนี้ก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่เห็นมีทั้งลูกศรที่ไปอย่างเดียวแบบนี้นะฮะก็คือลูกศรที่บอกว่าไปด้านเดียวไม่กลับนะครับคือพูดง่ายๆ product จะไม่ทำปฏิกิริยาย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้นนะฮะหรือถ้าเป็นปฏิกิริยาที่เป็นสมดุลนะฮะก็คือสามารถไปกลับได้เราก็ใช้เครื่องหมายจากเดิมที่เป็นลูกศรขาเดียวก็เป็นลักษณะของลูกศรที่ไปกลับได้แบบนี้นะฮะไปได้แล้วก็กลับได้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับจริงๆก็จะมีนะอย่างเช่นถ้าเป็นแบบนี้อันนี้ลูกศรไปกลับแบบนี้คือไปกลับทันทีทันใดนะฮะไม่ช้านะฮะถ้าอย่างนี้จะเกิดอย่างช้าหน่อยก็ไปมานะผ่านการทำปฏิกิริยาแต่ตรงนี้เป็นเครื่องหมายของ resonance คือเกิดโครงสร้างที่อิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่แบบรวดเร็วนะฮะไปมาได้ตลอดอันนี้ยังไม่ได้ใช้โอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นพี่อิฐขออนุญาตตัวนี้ก็มีให้เห็นเฉยๆพอหนังสือไม่มีนะครับทีนี้ในตัวอย่างการเขียนสมการนะฮะตัวอย่างการเขียนสมการขออนุญาตตรงนี้นะจะมีที่เขียนนะฮะตรงนี้แล้วกันนะอันนี้แล้วก็อันนี้เมื่อกี้นี้นะทีนี้มาดูตัวอย่างการเขียนสมการนะครับยกตัวอย่างเช่นสมการการเผาไหม้นะครับยกตัวอย่างเช่น C2S4 นะฮะกลายไปเป็นโทษตรงไหนฮะเป็นซ้ำเนี่ยคือซ้ำใช่ไหมนะฮะ C4H8 แล้วกันนะบวกด้วย O2 ได้ไปเป็น CO2 บวกด้วยน้ำนะฮะตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมอยู่แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาเผาไหม้นะฮะ combustion เดี๋ยวหัวข้อถัดไปดูเรื่องปฏิกิริยาที่คนรู้จักทีหนึ่งนะฮะก็ถ้าดูสมการเนาะง่ายๆชึบๆนะฮะตัวนี้4เนาะ4 2 8 12นี่เป็น6นะฮะ2 8 8 6 4เป็น12เรียบร้อยอย่างนี้คือการใช้สัญลักษณ์ในรูปแบบของการเผาไหม้นะครับมีอีกนะฮะมีอีกบางทีบอกเป็นอะไรนะขั้นตอนหรือกระบวนการก็ได้เช่นการหมักนะครับ C6 S12O6 นะฮะเอาไปหมักด้วยยีสต์นะไปหมักด้วยยีสต์อุณหภูมิ35องศาเซลเซียสถึง40องศาเซลเซียสหนูจะได้ออกมาเป็นเอทานอล C2H5OH นะฮะกับ CO2 อย่างเงี้ยเห็นไหมยีสต์ก็คือเป็นแคตาลิสต์เป็นตัวเร่งนะเป็นแคตาลิสต์นะฮะตัวนี้ก็บอกอุณหภูมิที่เหมาะสมในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เห็นไหมฮะจะมาเขียนตรงนี้หรือจะเขียนอุณหภูมิข้างบนยีสต์อยู่ข้างล่างอะไรก็โอเคนะตัวนี้เป็นสารตั้งต้นตัวนี้เป็นสารผลิตภัณฑ์นะฮะถ้าจะเขียนสถานะด้วยก็วงเล็บสถานะไปนะอย่างเช่นตัวนี้เป็นแก๊สนี่เป็นแก๊สนะนี่เป็นแก๊สนี่เป็นแก๊สนะนี่เป็นแก๊สนี่เป็นของเหลวนี่เป็นของแข็งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะสุดท้ายแล้วแต่นะครับประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เนาะนะครับตัวถัดมานะฮะก็ยังอยู่ในตัวอย่างไม่เนี่ยนะมีตัวอย่างไม่เนี่ยมีฮะก็จะเป็นในส่วนของการเขียนเกี่ยวข้องกับพลังงานคือตรงนี้พี่ต้องแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งฮะว่าหลายๆคนเนี่ยใช้ผิดนะฮะคือปกติแล้วสนามพลังงานกับสนามของสสารเนี่ยมันอยู่คนละสนามกันนั้นถ้าปกติเราเคยเรียนมาใช่ไหมอย่างเช่น A บวก B แล้วบวกด้วยพลังงาน energy นะฮะแล้วจะกลายไปเป็น C กับ D อย่างนี้จริงๆวิธีการเขียนแบบนี้เป็นวิธีการเขียนที่ผิดเพราะหนูเอาสสารกับพลังงานมาเขียนรวมกันไม่ได้เขียนว่ามาเขียนรวมกันไม่ได้แต่คนไทยชอบใช้เพราะเด็กๆดูง่ายว่าเฮ้ยนี่ไง
เอาพลังงานเข้าไปก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้แสดงว่าตัวนี้เป็นดูดพลังงานเอาถ้างั้นถ้าจะเขียนอย่างนี้เขียนยังไงเขียนได้ฮะก็อาจจะเขียนเป็น A บวก B ก็กลายเป็น C บวก D แล้วก็เหมือนที่พี่เขียนทุกครั้งข้างหลังเขียนต่อเดลต้า H ของปฏิกิริยาเป็นบวกนะเท่าไหร่ก็ว่าไปนะเท่าไหร่ก็ว่าไปยกตัวอย่างเช่นอันนี้ให้ดูเนาะนะฮะปฏิกิริยาการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเหล็กกับแก๊สคลอรีนได้เป็นไอออน2คลอไรด์ตัวนี้นะไอออน2คลอไรด์ตัวนี้บอกว่ามีเดลต้า H อยู่เท่ากับลบ342กิโลจูลอย่างเงี้ยคายพลังงานถูกป่ะแสดงว่าพวกนี้ทำแล้วตุ้มได้ตัวนี้ออกมาแล้วได้พลังงานด้วยนะได้พลังงานด้วยเพราะว่าเป็นลบเป็นคายพลังงานนะฮะหรือในลักษณะการหนึ่งเป็นปฏิกิริยาที่พวกเราคุ้นเคยดีครับนะน้ำนะครับถูกอิเล็กโทรไลซิสนะก็คือการแยกน้ำด้วยไฟฟ้านะอิเล็กโทรไลซิสนะฮะแยกน้ำด้วยไฟฟ้าได้เป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะอันนี้พี่ดูสมการนิดนึงเนาะนี่นะครับคุณสอบนี่นะตัวนี้บอกว่าเดลต้า H นะหมดไหมเนี่ยไม่ว่าเดลต้า H เท่าไหร่เนี่ยเท่ากับ482บวก482กิโลจูลเนี่ยอย่างเนี้ยนะฮะอย่างเนี้ยนะครับจะถือว่าเป็นดูดพลังงานดังนั้นปฏิกิริยานี้จะเปลี่ยนได้คือน้ำต้องบวก482แล้วก็จะกลายเป็นตัวนี้ออกมาอาจจะบวกมากกว่านี้ก็ได้นะถูกไหมแต่สิริรวมแล้วบวก482นะครับนะหนูจะเห็นได้ว่าการเขียนสมการที่ถูกต้องกับพลังงานนั้นเราจะตกพลังงานไว้ข้างหลังแล้วก็เขียนไปเดลต้า H เดลต้า E ก็ได้นะฮะแล้วก็เขียนไปลบก็คือคายบวกก็คือดูดตามที่น้องๆเคยเรียนมาเหมือนเดิมปฏิกิริยาเคมีก็ยังแบ่งออกมาเป็น2ปฏิกิริยาเช่นเดียวกันก็คือดูดนะครับพลังงานในการสลายพันธะนะฮะและก็คายพลังงานเมื่อต้องการสร้างก็นั้นหลักการเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสร้างคายสลายดูดเหมือนเคยนะครับเพียงแต่ว่าในการเกิดปฏิกิริยาหนึ่งนั้นบางปฏิกิริยาอาจจะมีแค่สลายอย่างเดียวบางปฏิกิริยาจะมีแค่สร้างอย่างเดียวก็เป็นไปได้คือบางทีมันตัดเขียนถูกไหมแต่อย่างเนี้ยไม่ใช่หรอกอย่างเนี้ยใช่สร้างแต่จริงมีสลายไม่มีเนี่ยมีสลายคลอรีนอยู่นะฮะบ้างอย่างเงี้ยมีสร้างไหมก็มีบางคนบอกก็เหมือนแค่เอาตัวนี้สลายน้ำออกใช่สลายน้ำออกขั้นแรกแต่ก็ต้องมาฟอร์มให้เป็นไฮโดรเจนแก๊สออกซิเจนแก๊สอยู่ดีนะฮะที่เหลือตรงจุดว่างๆในที่นี้ถ้าใครอยากจะเขียนสถานะก็โอเคแล้วพอดีในชุดที่พี่หยิบมามันไม่ได้มีอ้างอิงว่าเป็นสถานะอะไรก็เลยไม่อยากไปเขียนเดี๋ยวกลัวพลังงานตรงนี้จะผิดไปด้วยนะครับแต่ตัวเลขพวกนี้เคลื่อนที่ได้โอเคไหมฮะเคลื่อนที่ได้เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่มาจากการทดลองดังนั้นหมายความว่าน้องๆอาจจะเจอตัวเลขนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดนี้ต้อง342ตลอดก็ไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับคอนดิชันของระบบรวมด้วยว่าเรากำลังใช้เหล็กที่เป็นของแข็งหรือใช้คลอรีนที่เป็นของเหลวอยู่หรือเปล่าหรือใช้คลอรีนที่เป็นแก๊สถ้าแค่ใช้สถานะที่แตกต่างกันพลังงานที่ใช้ก็จะมีความแตกต่างกันละนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีปฏิกิริยาเคมีให้รู้จักนะว่าปฏิกิริยาเคมีมียังไงสังเกตยังไงบ้างและพาพวกเรามาดูที่สมการกันว่าสมการเคมีมันใช้งานยังไงมันบอกอะไรเราบ้างเราอ่านสมการเคมีเป็นไหมนะครับในหัวข้อถัดไปเราจะมานั่งดูกันว่าปฏิกิริยาเคมีในระดับน้องๆม.ต้นที่ควรจะต้องรู้จักนะฮะและเขียนได้ก็คือเขียนได้บ้างนะอาจจะแบบเป๊ะ100%ก็คงจะยากนะครับที่ควรจะเขียนได้ในระดับม.ต้นมีปฏิกิริยาอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วเราจะเลยไปดูที่เรื่องราวของการดุลสมการเคมีกันนะครับจะปิดแล้วฮะจะปิดส่วนบทนี้แล้วที่เหลือจะเป็นแอปพลิเคชันที่แถมขึ้นมานะอย่างที่บอกไปตอนต้นของบทนี้ว่าบทนี้เป็นบทที่เล็กจริงๆแต่ว่าสุดท้ายตอนหลังไปทำให้ใหญ่มากๆจากเรื่องนั้นเรื่องนี้มาโยนลงมากระเต็มไปหมดนะครับแล้วเคมีก้าพี่กิจก็บ้าพอที่จะสอนให้เราได้ครบทุกเรื่องเหมือนกันนะฮะซื้อแล้วก็ต้องได้ครบทุกอย่างนะครับโอเคนะฮะเหมือนเดิมนะข้างล่างมีคอมเมนต์บล็อกน้องๆสามารถที่จะสอบถามคำถามต่างๆที่เกิดจากการเรียนในเรื่องราวตรงนี้นะครับมาถามพี่กิจได้พี่จะตอบให้ภายในเวลา24 ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็รวมถึงถ้าใครอยากจะขี้เกียจไม่อยากจะพิมพ์ลงในระบบตรงนี้กลัวช้าก็สามารถที่จะไปถามลงไปในแฟนเพจของเคมีก้าได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนี่คือเนื้อหาของม.ต้นถ้าไม่สะใจไม่ซาดิสพอแนะนำนะฮะลงของเค
เคมีโมเลกุลได้นี่จะอยู่ในเนื้อหาของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับโอเคนะฮะนี่คือทั้งหมดของบทนี้ครับไม่ใช่นี่คือทั้งหมดของเทปนี้ครับและเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เรื่องราวต่อไปกันนะฮะทิ้งกระดาษไม่ให้อยากจดอะไรเชิญจดได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่เทปต่อไปครับเชิญครับ